ออกไปสักแกไอ้หน้าโง่สัสตายซะขอสิงหน่อยแกคิดจะสิงงั้นเหรอโอเคจัดการหมดแล้วขอมีคืนด้วยไอ้เหี้ยนี่มันโหดจังวะเส้นโยงเส้นไหวฟูตายที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวิธีโถยเลยเฮ้ยหัวโหลดมาจากที่ไหนเฮ้ยยันไอ้คิดจะทำอะไรเอาไปโอเคจิตเฮ้ยโอ้โหมาสิวะมาเร็วไปวิ่งมาเลยจ้าเอ้ยพวกเรารอดมาเต้นแล้วฉลองเลยเซวิกากะเว้นกรรมเป็นไงเล่าไอ้พวกโง่ไปวิ่งเลยทุกคนวิ่งฉันมาแล้วเอามาอย่าพึ่งก็คิดจะไปไหนพวกโง่ฉันกดเองอีเป็ดไอ้ข้าไอ้สนไปได้เวลาเข้าไปแล้วเดี๋ยวอะไรนะก็ดูนี่พวกเราวางแผนจัดการในพวกไททันไอ้สามตัวนั้นนะนั่นไงมันวางแผนกันอยู่มันมาแล้วเรื่องมันก็เป็นแค่นี้ไอ้สัสโอเคอัปเดตคุณพวกนายนะฉันได้อันใหม่แล้วล่ะนี่ดูอยู่นิ่งๆรับนี่ไปรู้สึกพลังมาจับมือกันแล้วฉันล่ะอย่าพึ่งไปละไม่งอก็ได้มาทุกคนเตรียมพร้อมเอานี่ไปเหมาะกับนายดีขอบคุณนะได้เวลาแล้วเปิดประตู